การเลือกใช้หัวฉีดแต่งค่าที่สำคัญในการดูมีอะไรบ้างคุณเห็นไหมว่าวิธีการใส่หัวฉีดมันมีขั้นตอนการใส่อยู่ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนอยู่ในการใส่หัวฉีดค่าที่สำคัญ LL ตัวนี้ก็คือค่าเดินเบารถสแตนดาร์ดเข้ามาต้องทำอะไรบ้างถึงจะถึงขั้นตอนต้องเปลี่ยนหัวฉีดละเครื่องที่ใช้ในการเทสเครื่องหนึ่งประมาณ 2-3 ล้านบาทวันนี้มาสอนดูว่าจริงๆแล้วค่าแต่ละค่ามันดูยังไงกันสำหรับคนที่กำลังเลือกใช้หัวฉีดหรือว่าใช้หัวฉีดซิ่งคลิปนี้มาดูว่าการเลือกใช้หัวฉีดแต่งค่าที่สำคัญในการดูมีอะไรบ้าง EM LL Leak VE งงกันหมดเยอะแยะวันนี้มาสอนดูว่าจริงๆแล้วค่าแต่ละค่ามันดูยังไงกันครั้งแรกก็ใช้หัวฉีดเดิม Revo 264ติดรถยนต์เทสของครับรอบแรกนะรถคันนี้ใช้งานมาแล้ว 300,000 กิโลมาดูกันว่ามีความเออร์เลอร์หัวฉีดเดิมขนาดไหนละกันเมื่อการใช้งานมาถึง 300,000 กิโลไปดูกันโอเคมาดูว่าค่าแรกค่าอะไรค่าแรกค่าวอร์มคือค่าวอร์มหัวฉีดว่าโอเคทุกอย่างทำงานปกติหรือเปล่ามีการยกปกตินะโอเคค่าวอร์มเป็นค่าให้เราไม่ได้ดูนะไม่ต้องสนใจมาเริ่มที่ค่าแรกดีกว่าค่าแรกค่าลีกก็คือปริมาณที่น้ำมันหัวฉีดรั่วในกรณีที่หัวฉีดปิดสุดไม่ได้ยกจริงๆแล้วต้องรั่วน้อยที่สุดถึงจะดีถูกไหมครับแต่อันนี้ค่าเลนที่บอกว่ารั่วได้ตั้งแต่0 ถึง 80อันนี้รั่วที่28แสดงว่าอยู่ในเลนใช้ได้ต่อไปค่า VL ก็คือค่าปริมาณน้ำมันที่ฉีดจังหวะที่ฟูลโหลดคือเหยียบคันเร่งเต็มที่ยกหัวฉีดเต็มที่คือ57นี้ที่จะตกไปสเปคเห็นไหมเป็นเพราะว่าหัวฉีดตัวนี้ใช้งานมานานแล้ว 300,000 กิโลนะครับต่อไปเป็นค่า EM ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือปกติหัวฉีดซิ่งมาใส่ลงไปแล้วเนี่ยวางค้างเวลาเหยียบคันเร่งแล้วอ่ะมันจะกระพือจังหวะที่เหยียบคันเร่งลงไปนะไม่ได้เดินเบานะตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่ามันจะกระพือหรือไม่กระพือโดยที่ EM ต้องดูเทียบกันทั้งหมด4หัว1หัว2หัว3หัว4มันต้องมีค่าใกล้เคียงกันอยู่ในเลนเนี่ยคือเลนของมันถ้าอยู่ในเลนใกล้เคียงกันมันจะไม่กระพือค่าที่สำคัญนะหัวฉีดซิ่งอ่ะเป็นอาการที่สุดคือโฟกัสที่ EM กระพือไม่กระพือเครื่องเดินสุดไม่สะดุดคือตรงนี้ EM ต่อไป LL ก็คือค่าของหัวฉีดตอนที่รอบสตาร์ทเดินเบาอยู่กับที่ถ้าเกิดเดินเบาแล้วก็คือเดินเบาแล้วสั่นกุกกักคือค่านี้คือ LL ไม่ได้ค่า LL 4หัวต้องเท่ากันหรือว่าอยู่ในเลนที่มันใกล้เคียงกันเห็นปะ8 ถึง 17ต่อไปค่า VE ก็คือค่าฉีดก่อนฉีดเมนปกติหัวฉีดดีเซลมีการฉีด P-injection ก่อนรอบนึงก็ฉีดเมนอันนี้คือตัว P-injection นะครับโอเคแต่ค่าหลักๆที่ผมบอกเลยนะก็คือ VL ต้องดูนะ full load คือฉีดเต็มที่ EM ฉีดตอนที่จังหวะเหยียบคันเร่งขึ้นไปแล้วก็ LL คือเดินเบา3ค่านี้ VL EM LL อ่ะของทั้ง4หัวเนี่ยมันควรจะใกล้เคียงกันเพื่อให้หัวฉีดมันเดินราบลื่นครับรอบ2จะเอาหัวฉีดของเฟกนะผมครับเป็นตระกูล Revo เหมือนกันเป็นเบอร์ใหญ่กว่าลองใส่เทสให้ดูว่ามีค่าน้ำมันเปลี่ยนไปขนาดไหนระหว่างหัวฉีดเดิมกับหัวฉีดแต่งผมคิดว่าคลิปนี้เป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่ทำให้ดูว่าหัวฉีดเดิมหัวฉีดแต่งมีค่าน้ำมันหรือว่าตัวเลขต่างๆเปลี่ยนไปยังไงผมบอกเลยว่าบอกทุกอย่างละเอียดมากคลิปนี้หัวฉีดเฟกเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่มีการทดสอบค่าการฉีดของทุกหัวเรียงนัมเบอร์รันนัมเบอร์ทดสอบทุกหัวก่อนแพ็คขายจริงดังนั้นคุณจะมั่นใจว่าทุกเซตที่คุณใส่ไปมีค่าการฉีดน้ำมันที่ใกล้เคียงกัน4หัวหมดอาการสะดุดหมดอาการตะกุกตะกักแน่นอนไม่ต้องห่วงหลายคนงงว่าพี่ในพี่บอกว่าหัวฉีดเฟกมีเทสปริมาณการฉีดหมดแล้วทุกหัวแล้วทำไมต้องมาเทสเครื่องนี้อีกรอบนึงตอนหลังเฉลยให้ฟังว่าเพราะเหตุผลเพราะอะไรมาไปดูกันไปตอนนี้น้องเขาก็จะแกะหัวฉีดที่เทสรอบแรกออกลงครับใช้ต้นหัวฉีดต้นเดิมนะหมายความว่านี่นะต้นหัวฉีดนะต้นเดิมปลายของเดิมสแตนดาร์ดออกแล้วใส่ปลายแต่งเข้าไปไปดูกันทุกขั้นตอนคุณเห็นไหมว่าวิธีการใส่หัวฉีดมันมีขั้นตอนการใส่อยู่ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนอยู่ในการใส่หัวฉีดเดี๋ยวคุณดูนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเทสแล้วต้องเทสอีกนี่คือตอนใส่นะเห็นว่าตอนใส่ต้องมีการถอดฉีดน้ำยาก่อนปุ๊บแล้วก็ใส่ลงไปคุณเห็นว่าขั้นตอนการใส่ว่าจะเป็นความแข็งตึงในการขันหรือว่าตอนใส่มันมีขั้นตอนการผิดพลาดเกิดขึ้นได้สำหรับการใส่หัวฉีดเข้าไปเทสในเครื่องเขียวพวกนี้เพื่ออะไรหลักๆคือการใส่หัวฉีดทุกครั้งเสียเวลามากเกิดใส่ไปรถแล้วมันใช้ไม่ได้ถอดรื้อใหม่การเทสแบบนี้ก็คือเทสบนเบนซ์เพื่อให้ดูว่าขั้นตอนการใส่ไม่ว่าจะเป็นต้นหัวฉีดกับปลายหัวฉีดใส่แล้วติดตั้งทุกอย่างแล้วมันสมบูรณ์แบบก่อนที่ใส่ในรถยนต์นะครับโอเคค่าแรกออกมาแล้วค่าน้ำมันรั่วนะครับ15น้อยกว่าหัวฉีดเดิมถึงรถยนต์อีกนะ15โอเคต่อไปค่า VL พอเป็นหัวฉีดแต่งเห็นแบบว่าหัวฉีดแต่งของเฟกมันเพิ่มปริมาณน้ำมันขึ้นมาเลยจาก57กลายเป็น147เพิ่มน้ำมันขึ้นมาเป็นเท่าตัวเห็นปะนี่คือปริมาณหัวฉีดที่เยอะขึ้นต่อไป EM มึงบอกแล้วว่าตอนที่เราเหยียบคันเร่งขึ้นเมื่อ VL เพิ่มขึ้น EM จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันเห็นปะ28แล้วกลายเป็น43ค่าหัวฉีดแต่ละค่าของน้ำมันตรงนี้จะเยอะกว่าเลนนี้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นหัวฉีดแต่งนั้นเลนที่มาใช้วันนี้ดูไม่ได้มันจะขึ้นสีแดงหมดแหละเพราะว่ามันเลยเลนที่มันเป็นของสแตนดาร์ดไงถูกไหมครับโอเคนะ EM ก็เหมือนที่บอกว่าค่าที่เหยียบคันเร่งลงไป LL ค่าเดินเบาคุณเห็นว่าค่าเดินเบาของสแตนดาร์ด12พอไปเป็นหัวฉีดแต่งปุ๊บไปเป็น 19.8 ค่าที่สำคัญ LL ตัวนี้ก็คือค่าเดินเบาหัวฉีดแต่งเมื่อมันใหญ่ขึ้นมากๆแล้วค่า LL มันจะสูงขึ้นมากๆนั้น
เวลาคุณเดินเบาแล้วมันมีควันขาวออกมาเป็นเพราะว่าหัวฉีดเบอร์นั้นมันใหญ่มากใหญ่เกินรอบเดินเบามันจำเป็นคือมันไปทำอะไรไม่ได้นะคือหัวฉีดคุณใหญ่มากๆจริงๆแล้วต้องยอมรับตรงนั้นมันแก้อะไรไม่ได้เพราะว่าคุณต้องการหัวฉีดใหญ่ไงแต่เลข19เนี้ยยังไม่ถึงขนาดควันขาวต้องขึ้นประมาณเลข30ขึ้นไปนะครับตรงนี้ต่อไปเป็นค่า projection VE ก็คือเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของหัวฉีดที่ใหญ่ขึ้นครับต่อไปการจะใส่หัวฉีดทั้ง4หัวคุณก็ต้องนำหัวฉีดทั้งปลายหัวฉีดและต้นหัวฉีดทั้ง4หัวฉีดแต่งนะ1 2 3 4แล้วดูค่าแนวนอนว่าให้มันอยู่ใกล้เคียงกันในเลนที่มันรับได้นี่คือก่อนใส่รถยนต์จะต้องทำแบบนี้ไม่งั้นคุณใส่รถยนต์แล้วมีให้ดุดต้องถอดรื้ออีกรอบนึงเสียเวลานี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้เครื่องเทสฉีดแบบนี้รอบนึงก่อนใส่รถยนต์นะครับมาดูความแตกต่างระหว่างเครื่องเทสหัวฉีดที่เป็นแบบเบนซ์เทสแบบง่ายๆแบบนี้ก่อนใส่รถยนต์กับเบนซ์เทสที่เราบอกว่าเทสจากโรงงานมาแล้วในขั้นตอนกับการผลิตมันต่างกันยังไงเครื่องที่ใช้ในการเทสในหลังขั้นตอนการผลิตที่เทสก่อนจะบรรจุขายเนี่ยเครื่องนึงประมาณ 2-3 ล้านบาทเครื่องแต่ละเครื่องไม่ต้องมานั่งขันแบบนี้เป็นเครื่องออโต้วางหัวฉีดเข้าไปมันจะไปกดหัวลงมาเลยแล้วเทสเสร็จภายใน1 นาทีเทสเร็วมากละเอียดมากซึ่งทุกหัวเราเทสมาให้แล้วคุณสามารถดูชาร์ตต่างๆค่า VLE ต่างมีให้หมดแล้วสามารถติดต่อสอบถามดูค่าได้ทุกหัวจะเป็นเรียงนัมเบอร์หัวใครหัวมันครับส่วนเครื่องแบบนี้เป็นราคาหลักแสนไว้สำหรับเทสก่อนใส่ในรถเฉยๆไม่ได้มีการเทสเพื่อในการปรับแต่งหัวฉีดได้ครับคนละแบบกันโอเคนะดังนั้นคนที่บอกว่าเครื่องเทสหัวฉีดแบบนี้หลักแสนไม่จำเป็นหรอกพี่ใส่หัวฉีดแล้วก็ใส่รถเลยช่างเสียเวลามากต้องรื้อถอดประกอบใหม่รอบนึงถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วมันเดินสะดุดถูกไหมครับมาดูในมุมมองของคนที่เป็นคนจูนและเป็นเจ้าของร้านต่อบางปูบ้างนี่คือเครื่องของเขานะคำถามที่จะถามว่าลูกค้าไม่เข้าใจไงว่าทำไมเครื่องเทสหลักล้านที่เราเทสก่อนแพ็คกิ้งเนี่ยกับเทสแบบนี้ทำไมต้องมาเทสอีกรอบหนึ่งก็เทสดูว่าบางทีลูกค้ามาไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยมีการสะดุดบ้างอะไรบ้างก็ต้องมาเทสดูว่ามันสมบูรณ์ไหมแล้วก็ค่อยใส่หัวฉีดแต่งเข้าไปคือจริงๆแล้วต่อต้องการเทสเพื่อที่จะหาว่าต้นหัวฉีดเนี่ยมันมีความเสียหายมาหรือเปล่าถูกป่ะครับใช่ครับไม่ต้องการเทสว่าปลายหัวฉีดมีผลมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเทสมาแล้วใช่แต่ต่อต้องการรู้แค่ว่าต้นหัวฉีดต้นนี้ที่ได้มาถอดไปแล้วรถ4ต้นเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยมันมีค่าความเพี้ยนของมันด้วยหรือเปล่าถูกไหมเพราะรถแต่ละคันบางทีอย่างเงี้ยใช้ไปกิโล300,000ที่บอกเลยว่า4หัวไม่มีทางที่มันจะฉีดเท่ากันไม่เท่ากันเทสก่อนว่าใน4หัวเนี้ยไม่มีปัญหาแล้วค่อยเปลี่ยนปลายหัวฉีดแต่งเข้าไปเพราะไม่งั้นลูกค้ามาถึงปุ๊บไม่มีเครื่องเทสเปลี่ยนหัวฉีดแต่งไปปุ๊บสะดุดสุดท้ายสะดุดเพราะอะไรล่ะเพราะต้นหัวฉีดหรือเพราะปลายหัวฉีดก็เถียงกันไม่จบดังนั้นคุณมีเครื่องนี้เพื่อเทสให้รู้ว่าหลังจากประกอบเข้าไปแล้วทุกอย่างมันมีค่ามาตรฐานเกิดขึ้นก็ใส่รถยนต์งั้นทุกคันที่มาทำที่นี่ต่อเทสทุกคันหรือเปล่าแบบนี้ก็เทสทุกคันครับเทสทุกคันใช่ใครมาใส่ที่นี่ก็ได้รับเทสล้างไปเลยในตัวอะไรคือล้างให้ด้วยใช่ครับล้างปลายหัวฉีดให้ด้วยแล้วก็ก่อนใส่ใช่ครับแล้วเกิดว่าสมมติว่าลูกค้ามาไม่เป็นอะไรเลย4หัวไม่สะดุดแต่พอเปลี่ยนปลายหัวฉีดปุ๊บแล้วสะดุดเนี้ยทำไงโหทั้งนั้นน่าจะเป็นตอนประกอบมากกว่าประกอบใส่ปลายมากกว่าพวกรีโวมันค่อนข้างจะยากหน่อยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมีการเทสหลังจากประกอบแล้วถูกไหมใช่ครับแต่สำหรับช่างบางคนจะบอกว่าพี่ผมทำพวกดีแม็กเก่ามาวีโก้มาไม่เห็นต้องมีเครื่องเทสเลยพี่อย่างนั้นไม่ต้องได้เลยคือต้องอธิบายก่อนว่าหัวฉีดพวกนั้นเป็นหัวฉีดที่มีความละเอียดอ่อนน้อยกว่าพวกรีโวหรือว่า 4J3 เยอะคุณแทบจะไม่ต้องใช้เครื่องเทสหัวฉีดกันเลยก็ได้เพราะมันเทคโนโลยีเก่าแล้วว่ามันหยาบมากแต่พอคุณใช้หัวฉีดที่มันดีขึ้นเป็นใหม่ๆขึ้นรีโว 4J3 มันมีความละเอียดอ่อนแค่ตอนเปลี่ยนคุณหมุนไม่ถูกองศานิดเดียวแล้วมันก็คือพูดง่ายว่าเพี้ยนเลยงั้นวันนี้ผมคิดว่าคงกระจ่างขึ้นเกี่ยวกับว่าเครื่องเทสหัวฉีดที่ผลิตออกมาสำหรับการโปรดักชันกับเครื่องเทสหัวฉีดแบบนี้ว่ามันต่างกันยังไงไม่มีเครื่องไหนดีกว่าเครื่องไหนมันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้งานยังไงเหมือนที่บอกไปว่าเครื่องนี้เหมาะสำหรับการเทสสำหรับขั้นตอนการประกอบว่าประกอบดีหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ออกแบบมาสำหรับไว้เทสปลายหัวฉีดเป็นคนละรูปแบบกันในมุมมองของคนจูนรถสแตนดาร์ดเข้ามาต้องทำอะไรบ้างถึงจะถึงขั้นตอนต้องเปลี่ยนหัวฉีดละส่วนมากที่มาก็คือเปลี่ยนเทอร์โบไปแล้วทำนู่นทำนี่ไปแล้วและอยากจะแรงขึ้นว่างั้นเถอะเหมือนขับจนชินแล้วรู้สึกไม่แรงก็มาเปลี่ยนหัวฉีดชุดหนึ่งก็ที่เคยลองทำก็แรงม้าเพิ่มก็4-50 ตัว60 ตัวเงี้ยสบายๆแค่เปลี่ยนหัวฉีดพูดง่ายๆว่ารถหัวฉีดเดิมจูนมีควันได้ทั้ง200แรงม้าแต่พอเปลี่ยนหัวฉีดเข้าไปก็คือกม้าก็กระโดดเลยเป็นควันที่หนาเท่ากันควันที่ดำเท่ากันก็เหมือนที่เราเคยทำคลิปไปแล้วว่ารถที่ควันดำเท่ากันมันไม่ได้แรงม้าเท่ากันถ้าเกิดหัวฉีดเป็นหัวฉีดเดิมต่อไปวิธีดูปลายหัวฉีดที่ดีต้องดูยังไงต่อมันต้องลองใช้ครับถ้าเกิดลองมาใช้แล้วรู้สึกว่าแต่ละชุดเนี่ยค่าฉีดน้ำมันเท่ากันอะไรเท่ากันก็คือจบก็คือลูกค้าติดตั้งต่อไปมีการเทสอย่างนี้ฉันต่อรู้เลยว่าพอแกะกล่องมาปั๊บเทสขึ้นไปเท่ากันหรือใกล้เคียงกันในเลนที่รับได้แต่ละล็อตต้องเท่ากันแค่นั้นคือจบแล้วก็ใช้ได้ถ้าเกิดเจอหัวฉีดที่ต่อบอกว่าหัวฉีดแต่งที่ไม่มาตรฐานแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างก็สมมติเราเลือกหัวฉีดเบอร์ใหญ่มาแต่ดันฉีดน้ำมันน้อยก็มีเรื่องควันขาวไหมควันขาวก็มีบ้างถ้าเข็มติดอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องสะดุดไหมส่วนมากจะเทสแล้วจะเจอแล้วนะถ้าสะดุดแต่ส่วนมากต้องเทสก่อนถึงเจอถูกป่ะ
ถ้าเกิดเป็นการใส่รถต้องเลือกใหม่อีกรอบหนึ่ง ใช่ครับ และสำหรับของเฟกหัวฉีดต่อคิดว่ามันมีข้อดียังไงบ้าง ก็เห็นพี่บอกว่าเทสมาจากโรงงานแล้วทุกหัวใช่ไหมล่ะผมว่าก็ดีอะถ้ามันซีเท่ากันอะไรเท่ากันหมด มันก็ง่ายใน มันไม่เท่ากันเป๊ะนะ แต่มันอยู่ในเลน เดียวกัน เลนที่มันรับได้ในสีหัวนี้นะครับ ก็มันก็ง่ายไม่ต้องมานั่งแบบล็อตนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือหมดปัญหาเรื่องว่าล็อตนี้ฉีดน้อยล็อตนี้ฉีดเยอะแน่นอนเพราะว่าทุกค่ามันออกมาทุกครั้งที่เราผลิตถูกไหมครับโอเค และที่สำคัญก็มีประกันนี่แหละที่ชอบ 6 เดือน 6 เดือนหัวฉีดทุกหัวถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยต่อสามารถส่งเลขบนหัวฉีดมาได้เลยว่าเลขนี้พี่เราสามารถตรวจสอบเพราะว่าหัวฉีดทุกหัวเลขไม่ตรงกันสักเบอร์นะที่กลับหน้ากลับดูเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับล็อตนี้ได้บ้างแต่บอกเลยว่าโอกาสที่จะเกิดปัญหาพี่บอกเลยว่ามันถึง 1% เพราะทุกหัวเราเทสหมดแล้วครั้งต่อไปรีโว204ใส่เทอร์โบลูกหนึ่งมีการรีแมปแต่ไม่มีการเปลี่ยนหัวฉีดอยู่มา220ถ้าเกิดเปลี่ยนตัวสตรีทพัทเข้าไปต่อคิดว่าแรงม้าเป็นเท่าไหร่ไม่ได้คิดว่าเขาต่อใส่ไปแล้วต่อรู้ไปแล้ว 280 ถึง 300 ก็คือจะเพิ่มมาประมาณอีกประมาณ70 ตัวถึง80 ตัว ใช่ครับได้ แต่ถ้าเกิดมีแกนปั๊มด้วย ก็ประมาณ350 งั้นก็ใกล้เคียงรถพี่อ่ะ350พอดีเพราะรถพี่มีแกนปั๊มด้วยส่วนคนที่ต้องการใส่แกนปั๊มร้านนี้ก็มีแกนปั๊มนะมาใส่ได้ ถ้าเกิดเป็นรถพ่อบ้านอ่ะ SUV อย่างเงี้ยพวก Fortuner 2.4 เทอร์โบแปรผันเดิมไม่ได้เปลี่ยนเทอร์โบมีแค่รีแมปอย่างเดียวตอนนี้ใส่เบอร์ไหน ก็ใส่เบอร์เริ่มต้นก็ได้ครับ เริ่มต้นก็คือเบอร์เล็กสุดคือรุ่นส เบอร์ ต เล็ก รีท สุดมันจะใหญ่กว่า 2.8 20%ครับก็ดี อันนั้นคือใส่แล้วมีควันไหมถ้าเกิดต่อจูน ไม่ครับควันน้อยเลยนะ ควันน้อย ใช่ คือพ่อบ้านเหมาะมากควันน้อย ใช่ครับ แต่คือแรงขึ้นแน่นอนใช่ป่ะ แรงขึ้นแน่ ข น อ อง น หัวฉีดเดิม ใช่ครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการเลือกใช้หัวฉีดแต่ละเบอร์สามารถติดต่อสาววังปูได้ว่าต้องการรถผมรุ่นนี้นะมีควันไม่มีควันสำคัญประเด็นคือคุณต้องพูดให้หมดว่าคุณต้องการมีควันหรือไม่มีควันด้วย ใช่ ถูกป่ะ ว่ามีความสุขจะได้เห็นควันหรือเปล่า พูดให้กระจ่างด้วยว่าคุณต้องการมีควันหรือไม่มีควันด้วยโอเคสุดท้ายฝากไว้สำหรับคนที่ซื้อสินค้าหรือว่าต้องการหัวฉีดเฟกบอกแล้วว่ามันต้องมี QR code สะท้อนแสงแบบนี้ถึงจะเป็นของแท้ลงครับบอกก่อนนะตอนนี้กองอากาศมีของปลอมแล้วนะบอกก่อนสามารถสแกนเก็บคะแนนสะสมแลกของรางวัลได้สุดท้ายฝากร้านไว้คนที่ต้องการติดตั้งเทอร์โบหรือว่าหัวฉีดต่างๆสามารถติดตั้งที่ร้านต่อบางปูได้เลยสุดประการต่อฝากเบอร์ร้านนะครับ 099 ครับ 249 0777 ซอยเทศบาลบางปู 69/1 ครับ โอเคค่าสะพานเข้ามา ใช่ ตรงยาว ตรงยาว อยู่ขวามือ ใช่ ป้ายเฟกใหญ่ ใช่ครับ ใครชอบมาติดตามร้านนี้ได้ขอบคุณครับ